ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวชรยานเจ้าวาดวัดหนองประพงองค์แสดงธรรมโปรดศรัทธาญาติโยมวันนี้ก็มีท่านเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโรมท่านได้มาร่วมทำวัดเย็นแล้วก็ฟังพระธรรมเทศนาด้วยลืมบอกไปไม่ได้ให้ดูสถานที่ให้ท่านด้วยท่านใดนอกจากอาราธนาธรรมพร้อมหรือยังหรือให้ประขาวลูก้าบรมมาชาโลกาธิปติสัมปติกตัญจลิหรติวารมายาชาตาปาทาติดาสตาปรจากาจาติกาเดสิตุดัมมัมนุคัมปิมัมปัจจัมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามินะมัตถุอัจฉริยัสสะอิโตปะลังสักกัจจังธัมโมโสตโพติหนทางเดินเพลินไปในสงสารไม่มีการสิ้นสุดหยุดลงตรงไหนไม่เหมือนเดินแบบพระละเยื่อใหญ่ทางนั้นใช้มุ่งไปไผ่พระนิพพานเป็นมนุษย์สดแสนดีมีโอกาสมีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งพ้องขอวิงวอนพวกเราทั้งหลายจงไตร่ตรองยึดคันลองความเป็นธรรมนำจิตใจสัจธรรมของชีวิตคิดดูกันบ้างเถิด เมื่อมีเกิดก็ต้องแก่แน่แล้วใช่ไหม
หนีไม่พ้นก็ต้องป่วยไข้ทั้งกายใจจะแก้ไขกันอย่างไรให้ทุกข์คลายโรคทางกายมีหมอมียารักษาโรคถึกสโลกเหตุผลโดนโรคหายแต่โรคทางใจนั้นภัยกุ้มลุ่มกุ้มปันตายจะมาละลายก็รู้จักใช้โอสถธรรมกับเรียนพระเทลานุเถระเพื่อนสหธรรมิกขอเจริญพรเจริญธรรมเจริญสุขแด่ศรัทธาสาธุชนทุกท่านช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงรัตติการเป็นเวลาพลบค่ำพระอาทิตย์หัสดงความมืดปกคลุมพื้นที่บ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศมีสว่างมีมืดมันมีส่วนกับด้านสุขภาพที่เรารู้จักว่าธรรมสุขภาพร่างกายถือเป็นส่วนหนึ่งของธรรมเรียกว่ารูปธรรมร่างกายมีบุคลิกกว้างศอกกัมมายาววานาคืบทำหน้าที่ในรูปแบบสามัญญะแห่งไตรลักษณ์คือมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็แปรไปในท่ามกลางแล้วก็ดับลงในที่สุดสภาวะที่มีส่วนอย่างนี้มันมีส่วนให้ข้อมูลให้เรารู้จักนำมามีส่วนไข้ควรไต่ตรองปรับตัวถ้าเรามีส่วนปรับตัวได้มันก็ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันมีพละมีกำลังถ้ามีกำลังมันก็ไม่มีอุปสรรคฉะนั้นในฐานะถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของทรัพยากรที่มีศักยภาพบัพพบุรุษหรือบุพจารย์เราก็พูดกันในรูปแบบที่เรารู้จักกันว่ามนุษย์หมายถึงสัตว์ประเสริฐคำว่าประเสริฐนั้นมันต้องมีส่วนประกอบของส่วนของความรู้สึกที่มันมีส่วนเป็นประโยชน์อันนี้ก็ต้องให้รู้จักน้อมเรียกว่าน้อมเอามาเป็นเครื่องเตือนให้ข้อมูลเพื่อให้เรารู้จักอยู่ในสภาพไม่ถูกบดบังครอบงำด้วยความหลงผิดมิจฉาทิฏฐิอกุศลอารมณ์ของบาปธรรมดังนั้นบุพจารย์หรือบัพพบุรุษของเราจึงมีส่วนหวังดีเจตนาดีเตือนอยู่เสมอว่าให้เรามีการเป็นอยู่แบบผู้พร้อมที่เราเรียกว่าความไม่ประมาท
ความมีสติทำนองนี้คำว่าสติก็หมายถึงส่วนหนึ่งของธรรมชาติธรรมชาติเขาให้มาหลักการได้เรียกว่าสติหรือสัมปชัญญะเป็นส่วนหนึ่งของธรรมที่มีอุปการะมากเปิดประโยชน์ได้ทั้งโลกนี้ปัจจุบันเกิดประโยชน์ได้ทางโลกหน้าอนาคตก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมฉะนั้นความมีส่วนของความมีธรรมอย่างนี้ต้องมีส่วนให้การส่งเสริมให้การสนับสนุนเพราะสติหรือธรรมะที่มีอุปการะมากที่ธรรมชาติก็ให้มานั้นเราต้องรู้จักสนับสนุนเหมือนกับแร่ธาตุธรรมชาติที่มันอยู่ในพื้นโลกจะเป็นแร่ธาตุแบบหินดินทรายเรารู้จักนำมาปรับปรุงมันก็พลอยให้เราได้รับประโยชน์อย่างน้อยก็ได้ที่อยู่ที่อาศัยได้เครื่องนุ่งห่มได้อาหารการนำมามีส่วนบำรุงรักษาก็ไปจากการปรับปรุงนี่แหละเราให้ความสำคัญต่อการเดินตามรอยของพระยุคลบาทเดินตามรอยของพระอริยเจ้ารอยของท่านไม่ใช่รอยเท้าแต่เป็นรอยของการดำรงชีวิตแบบปราศจากทุกข์โทษและก็ไม่มีอันตรายเป็นที่มาของมิตรภาพเป็นที่มาของความเป็นผู้มีญาติอยู่ทุกหนทุกแห่งเพราะการมีส่วนของการเดินอย่างนี้มันทำให้เกิดความรู้สึกในทางปราศจากภัยเวรเพราะมันมีส่วนของความสะอาดความสะอาดภายนอกเราก็บอกว่ามันไม่มีอันตรายความสะอาดภายในคำว่าภายในนี้มันก็หมายถึงด้านที่เราเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพที่เราให้ความรู้สึกว่าจิตใจทำนองนี้จิตใจถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพมันมีบวกมันมีลบเพราะมันอยู่ในฐานะยังไม่มีส่วนให้เกิดความรู้สึกมีพละมีกำลังมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกมีอุปสรรคฉะนั้นความรู้สึกเหล่านี้พระพุทธองค์บุพจารย์ท่านจึงมีส่วนแนะนำให้เราทั้งหลายมากำหนดดูพื้นที่เหมือนเราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของผู้มาสู่พื้นที่ใหม่เราต้องสำรวจพื้นที่ให้มันชัดเจนว่าพื้นที่นี้มีอะไรบ้าง
ควรจะจัดการกันอย่างไรทำนองนี้อันนี้ก็เช่นกันดังนั้นในฐานะความรู้สึกเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องกำหนดดูภายในความรู้สึกมันมีส่วนบวกมันมีส่วนลบส่วนบวกก็พอที่จะรู้จักกันได้ว่าเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาแต่ส่วนลบนั้นคงปฏิเสธว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าปรารถนาสภาพเหล่านี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนเราเจริญเติบโตมันต้องผ่านจากความเป็นผู้เยาว์ความเป็นผู้เยาว์เขาก็มีความรู้สึกเขามีความรู้สึกเขามีความสุขเพราะการเล่นทำนองนี้อันนี้ก็ต้องคิดต้องนึกฉะนั้นเรามีสติกำหนดดูความรู้สึกประเภทโลกที่เราเรียกว่าธรรมเป็นเครื่องครอบงำความยินดีความยินร้ายความสุขความทุกข์เหล่านี้มันเป็นส่วนที่เราจะต้องระมัดระวังเราต้องมองอะไรมองให้เห็นเป็นครูสอนมองคนต้องค้นหามีสิ่งสอนให้ฉลาดและก็มีปัญญาแต่ตรวจพบว่ามีพิษคืออนิจจังอันนี้ก็ต้องคิดดูที่เรามีส่วนมากำหนดในอารมณ์เรียกว่าอยู่อย่างไม่ประมาทกำหนดดูกายเห็นเป็นแต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งธรรมรูปธรรมนั้นไม่ใช่วัตถุชิ้นเดียวมีวัตถุมีส่วนประกอบหลายอย่างตามรูปแบบของบุพอาจารย์ท่านก็บอกว่าธาตุตามธรรมชาติจะเป็นธาตุเหล็กสังกะสีอลูมิเนียมโพแทสเซียมไอโอดีนหรือดินน้ำไฟลมก็ตามสภาวะเหล่านี้มารวมกันเป็นรูปเป็นร่างทำหน้าที่ในรูปแบบสัจธรรมเห็นว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติปรับตัวปรับความรู้สึกถ้าเราปรับตัวลงในรูปแบบคลายเราจะมีความรู้สึกเรียกว่าไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของเรามันเป็นสิทธิ์ของธรรมชาติเขามองตัวมองตนในแง่อย่างนี้มันคลายความกำหนัดย้อมใจความรู้สึกของความกำหนัดย้อมใจนั้นมันหยาดเยิ้มไปด้วยความอยากภาษาหลักการท่านเรียกว่าทุกข์มันมีเพราะมันมีอยากทุกข์มันมีมากเพราะเราพลอยตามทุกข์มันมีน้อยเพราะเราคอยหยุดแล้วมันจะหลุดเพราะเรารู้จักปล่อยทำนองนี้ก็ต้องคิดต้องนึกกัน
เอามาเป็นอารมณ์คลายความกำหนัดย้อมใจความรู้สึกอัตตาตัวตนมันก็จะบางเบามันจะมีความรู้สึกไม่เห็นว่าเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นเราทำนองนี้อันนี้ก็ต้องนึกต้องคิดเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบเพื่อให้เกิดความรู้สึกมีความสงบใจภาษาพระก็เรียกว่าอารมณ์กรรมฐานฐานเป็นที่ตั้งให้ความสงบใจเพราะเรามีความรู้สึกในรูปแบบคลายความรู้สึกผูกพันสำคัญยึดถืออันนี้ก็ต้องนึกต้องคิดประเภทด้านนามธรรมด้านที่เราเรียกว่าสุขหรือทุกข์ภาษาหลักการเรียกว่าเวทนาคำว่าเวทนาเป็นอาการของความยินดีก็เป็นสุขเวทนาอาการของความรู้สึกไม่ปรารถนาก็เป็นทุกขเวทนาเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นอยู่แบบปุถุชนเรียกว่าชาวบ้านชาวโลกชาวโลกจะมีส่วนหลุ่มหลงดังนั้นภาษาบุพจารย์ด้านโน้นท่านจึงให้ข้อคิดกับกุลบุตรลูกหลานหวนทั้งกวงต่อกวงสังมาเที่ยวสองเกาะทำนองนี้เราก็ต้องคิดดูกำหนดดูแต่กำหนดรู้จักว่าส่วนประกอบเหล่านี้มันเป็นส่วนหนึ่งของธรรมารมณ์ที่มันเกิดขึ้นกับจิตภาษาท่านเรียกว่าจิตตสังขารคือการปรุงแต่งปรุงให้หัวเราะปรุงให้ร้องไห้ปรุงให้ชอบปรุงให้ปฏิเสธดังนั้นบุพจารย์จึงมักให้ข้อมูลในรูปแบบว่าอย่าไปมีส่วนสำคัญผูกพันยึดถือให้เห็นเป็นแต่สักว่าความรู้สึกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปวางเรียกว่าปล่อยความรู้สึกออกจากความยินดีวางความรู้สึกออกจากความยินร้ายเราจะมีความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในที่ว่างพื้นที่ว่างพื้นที่สงัดพื้นที่สงบมีกายก็กายวิเวกมีการเกี่ยวข้องกับการมีส่วนกับการเป็นอยู่ปัจจัยเครื่องอาศัยก็เป็นส่วนให้เกิดความรู้สึกเรียกว่ามีความสงัดจิตสงัดอารมณ์สบายคลายความร้อนถอนความเมายังทำให้เราอยู่ในรูปแบบมีความรู้สึกสงบเย็นอารมณ์ดีทำนองนี้อารมณ์ดีมันก็สะอาดความสะอาดมันก็ไม่มีอันตรายสิ่งที่มันไม่สะอาดเราก็พอที่จะรู้จักกันได้เรียกว่ามันมีส่วนมาเปื้อนระบบที่มันมีส่วนมาบดบังเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของอกุศลอกุศลที่มันเป็นส่วนจิตตสังขารทำนองนี้อันเรามากำหนดคลายกำหนดวางจากความรู้สึก
ที่มันเป็นส่วนบดบังเหล่านั้นออกเสียเราจะอยู่ในรูปแบบเรียกว่าเป็นอิสระเป็นวิหารธรรมของการเป็นอยู่แบบผู้มีพละมีกำลังตำแหน่งนี้ถ้ามีพละมีกำลังมันก็มีส่วนไม่มีอุปสรรคอันนี้ก็ต้องคิดดูกันฉะนั้นในโอกาสที่ว่าเราอยู่ในฐานะภูมิประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์เรียกว่าความเป็นมนุษย์ก็ต้องมีส่วนว่ามันจะต้องมีส่วนเป็นคุณเป็นประโยชน์พระพุทธเจ้าหรือบุพาจารย์ของเราก็อยู่ในฐานะเรียกว่าความเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่ท่านมีส่วนขนขวายในการปรับปรุงให้เป็นส่วนให้เกิดความรู้สึกไม่มีโทษไม่มีอันตรายอยู่อย่างผู้เรียกว่าปราศจากภัยเวรถึงกับท่านให้การสรรเสริญว่านัตถิสันติพลังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงัดสงบไม่มีความสงบในรูปแบบของวัตถุเช่นร่างกายก็เป็นความสงบแบบกายวิเวกความสงบจากจิตใจปราศจากเครื่องเศร้าหมองก็เรียกว่าอุปธิวิเวกทำนองนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่อื่นก็อยู่ที่พื้นที่นี้แหละเราต้องสังเกตเหมือนกับสิ่งที่มันมีส่วนกับความมืดมันก็ต้องมีส่วนกับสิ่งที่มันให้เกิดความรู้สึกมีแสงสว่างถ้าความมืดมันหายไปความสว่างมันมามีทดแทนเหมือนกับเวลานี้ความมืดมันปกคลุมเพราะเงาของโลกก็พอที่จะรู้จักกันได้ถ้ามีแสงสอดสายเข้ามาความมืดมันก็มีส่วนอันตรธานความเห็นถูกท่านถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของแสงสว่างถึงกับท่านให้หลักการว่านัตถิปัญญาสมะอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีอันนี้ก็ต้องนึกต้องคิดมันอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ที่การมีส่วนของการปรับปรุงที่เราเรียกว่าภาวนาพัฒนามันเป็นส่วนหนึ่งของการทำลายแต่การทำลายนั้นเป็นการมีส่วนปรับปรุงให้มันมีส่วนมีคุณเป็นประโยชน์พระพุทธเจ้าก็อาศัยการปรับปรุงเหล่านี้ถึงมีความรู้สึกมีน้ำจิตน้ำใจอบอ้อมอารีเอื้อเพื่อหวังดีอยากให้มีความสุขทุกทั่วหน้าอยากให้มีความรู้สึกถึงคุณความดีเหล่านี้ฉะนั้นคุณความดีเหล่านี้อยู่ที่เราพัฒนาขึ้นมามองในแง่ให้เกิดความรู้สึกเรียกว่าเป็น
ส่วนประกอบให้เรามีความรู้สึกหวังดีเจตนาดีเหมือนกับเราอยู่ในสังคมจะอยู่ในลักษณะไหนพื้นที่ไหนเราก็มองในแง่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความจริงเหมือนกันเรียกว่าเป็นญาติกันภาษาพระท่านเรียกว่าญาติสายธรรมสายธรรมคือธรรมชาติการเกิดก็เหมือนกันสภาพอย่างนี้ก็เห็นกันอยู่ความรู้สึกเสื่อมโทรมสึกก่อนก็เหมือนกันหมดในที่สุดก็ปล่อยปะละสิ่งเหล่านี้ก็ต้องมองกันอย่างนี้มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของคุณความดีความดีเหล่านี้มันทำให้เกิดความรู้สึกเป็นที่มาของมิตรภาพเป็นที่มาของความเป็นผู้มีญาติอยู่ทุกคนทุกแห่งฉะนั้นหลักการอันเป็นส่วนหนึ่งของความหวังดีของผู้มีเมตตาธรรมท่านจึงให้หลักการกับผู้มีส่วนไปหยิบยื่นที่เราเรียกว่าพระสงฆ์ไปมีส่วนชี้แนะบอกให้รู้จักในการปรับตัวอยู่กับสังคมอย่างบัวไม่ช่ำน้ำไม่คุณมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกมีความสงบทำนองนี้อันนี้ก็ต้องนึกต้องคิดกันบ้างถ้าเรานึกเราคิดได้อย่างนี้เราก็นำเอาหลักอันเป็นส่วนหนึ่งของการหยิบยื่นมีเจตนาอยากให้มีความสุขทุกตัวหน้าท่านก็ให้ข้อมูลอย่างนี้ท่านเรียกว่าพินัยกรรมอันมีส่วนกับการอยู่ในสังคมโลกการอยู่ในสังคมโลกก็ต้องอยู่ในรูปแบบเรียกว่าไม่เบียดเบียนไม่ทำลายและก็ยังมีส่วนควบคุมจิตใจให้เกิดความรู้สึกสะอาดปราศจากมลทินอันเป็นส่วนหนึ่งของอกุศลจิตสะอาดทุกอย่างมันก็พลอยให้เกิดความรู้สึกเรียกว่าเป็นที่มาของความเป็นผู้มีญาติคนเราถือว่าเป็นสัตว์สังคมต้องมีน้ำใจหวังดีเจตนาดีมีอะไรพอที่จะมีส่วนแนะนำและก็มีส่วนให้ในการอยู่ร่วมกันก็แนะนำกันได้หลักการเหล่านี้ถือเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในการอยู่ร่วมกันเรียกว่าการมีส่วนมีน้ำจิตน้ำใจก็ต้องคิดต้องเนึกกันสภาพอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่ดียุคนี้สมัยนี้เพราะเรามีส่วนหยิบยื่นในการมีส่วนกับการอยู่ร่วมกันอย่างพึ่งพาอาศัยเราจะอยู่ในรูปแบบผู้มีจิตใจที่อบอ้อมเอื้อเฟื้อมีอะไรเราก็มีส่วนแนะนำกันได้ภาษาก็เรียกว่าความเป็นผู้มีส่วนของความผูกพันเรียกว่าวิสาสะปรมายติความเป็นผู้มีส่วนอย่างนี้เป็นญาติ
ในการอยู่ร่วมกันฉะนั้นในโอกาสเรามีส่วนจัดกิจกรรมมีโอกาสมาพบปะกันเราจะได้สร้างความคุ้นเคยถึงจะไม่สะดวกทางสื่อภาษาสมมติแต่ภาษาส่วนที่มันเป็นความจริงนั้นไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยเราก็ต้องถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วยดังนั้นการมีส่วนมาร่วมกันในกิจกรรมอย่างนี้ถือว่ามันเป็นการมาผูกความสัมพันธ์ในการอยู่ร่วมกันอย่างมิตรภาพอย่างเป็นผู้มีความหวังดีเจตนาดีและก็พัฒนาความเป็นมนุษย์เข้าสู่อริยธรรมนำให้เกิดสันติสุขวิมุตติธรรมก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งฉะนั้นในโอกาสวันนี้ผมในฐานะก็ไม่มีอะไรมากเป็นส่วนประกอบของลูกขันอย่างเอื้ออำนวยก็มามีส่วนทำหน้าที่ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่ได้เสียสละภาระหน้าที่และก็มามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมนำให้เกิดความเป็นผู้มีญาติได้ทุกคนทุกแห่งขอความสุขความเจริญจงมีกับทุกท่านทุกคนความสุขทางกายปราศจากโรคภัยความสุขทางใจเป็นที่มาของความเป็นผู้มีเมตน้ำใจเมตตาธรรมนำให้เกิดสันติสุขวิมุตติธรรมวันนี้ให้ข้อคิดมาในรูปแบบคำบอกเล่าก็ขออนุโมทนาและก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้อันธรรมยังธรรมะกถาสาธุคารังทัตถามวาเสสาธุสาธุสาธุอนุโมทนา I pay respect to the teacher, and from now on, please listen to the Dhamma carefully. Hluang Po start with the Thai verse. I will translate. In the long journey in the samsara, is no end, and it doesn't. It's not like the journey of the monk who are gradually letting go, and the path is leading toward nibbana, towards liberation. So to be born as a human being is a good opportunity. It's better than all the animals. So please, as a human beings, we should think very hard of what is our destiny. We should take the Dhamma to our heart and use this teaching to investigate into our life, our journey. Everybody, we born, we go old, and then eventually we will die. So this is the inevitable that everybody will be sick one day, both body and mind. So how can we solve this problem? The disease in the body, there's a doctor doing that. But for the mind, we need the medicine of the Dhamma to help with the mind. So I pay respect to the teachers and all the monks here, and Dhamma blessing for all of you here today. So today the sun is gone, the darkness cover, so it indicates the changing
in the atmosphere. It's like everything change come. We have the day, we have night, and this one also affect our health. This is what we call Dhamma. There's two kind of Dhamma. The Dhamma in the body we call Rupa Dhamma, the material Dhamma, and the mental Dhamma. So the material Dhammas, the Buddha defined that in this body, this body, which is about 2 meters long and about the breadth width, we can look at this body. There has this kind of 3 characteristics: the changing nature, and dukkha, the suffering, and is not self. So it's arising in the beginning, and then it's changed in the middle, and it's ending at the end. So this is the body that we should look at and contemplate and try to adjust the body, and we have to understand the nature of the body so we can develop immunity. We call it strength. When we have a strength, then we will not get any sickness. So we also try to learn how to cultivate or develop this potential. As human beings, the human means the one with a high mind, the mind which is elevated because it can know the benefit, and it can also use this opportunity to learn and to adapt and adjust the body accordingly, so we will not be deluded by the wrong view. So all the teacher in the past always remind us to be on guard, not heedlessness, but be mindful. The word mindful or sati is a part of nature. The nature gives us mindfulness and wisdom, sati sampachanya, which is a very helpful Dhamma. It will bring benefit in this world and in the next world. So this is the thing that we can cultivate and develop, this sati panya, the sati sampachanya, the mindfulness and wisdom. And we should learn how to cultivate these 2 qualities. It likes the elements in the world that we human beings know how to use that for food, for clothing, for dwellings. Is because we know how to use that elements. In the same way, we learn the Dhamma. Here we follow the path of the Buddha. The path is not his footprint, but is his lifestyle that he laid out for us. This is the lifestyle that is free from sufferings, free from danger. Is a source of friendship, the source of loving kindness towards all beings, without danger, without any enmities towards each other. And also the path is very clean.
clean here is both internal and external. External is not have any danger, but internal is the mind. The mind is very important of the health, or the health it has a plus and minus. When the mind is up and down because it doesn't have any strength. When it doesn't have any strength, it have a lot of obstacles. So the Buddha and the teacher always point towards the mind, looking at the mind, just investigate. It's like when we go to the new place, we have to make a survey to look at the different landscape, that what is there, what is here, how can we manage, how can we make the best use of the place. The same way, we should investigate our mind landscape to look at our feelings, our mental formation, or those things that arise in our mind. In regarding the feelings, the feeling has the positive and negative. The positive feeling is the sense of pressure, the one that we want. The negative feeling is the one that we don't want. We want to avoid. But sometimes we can't avoid all these negative feelings. Everybody who grow up have to pass these negative feelings. So we can't just choose our feeling to be just positive. So we have to learn how to understand these feelings. We have to learn how to investigate how the greedy mind is taking over us when we get the present feelings, and when we get a negative feeling, we try to push it away. So we have to look at the feeling as our teacher. It's like it teaches us how to adjust. It teaches us the wisdom. So when we look at the human beings, we should look inside as well. Look at the feelings and also see the impermanence, which is the toxics of the mind, the impermanence that is remind us not to lead the life as a heedlessness, but be very mindful. So this body has many components. In the worldly term, they might compose of different kind of elements, zincs, iodines, potassium, all those mineral things, or in the old system, the earth element, water element, fire elements, and wind elements. So these come together to make this body. This is the path of nature. So we look at it as it is. It's not, we can't own this body. It belongs to nature. So when we look at this component of this body, the attachment, if you getting less and less. There was a saying that we have the suffering because we are craving. The suffering increase because we follow those craving, and the suffering will be less if we stop following the craving. And when we letting go, then we liberate from suffering. So when we disenchanted with this attachment, the sense of self, the atta, is getting less. So we have to learn to contemplate this like this. Then the mind will be calm. This is what we call kammadana, or the basis for
contemplation. So when we contemplate like this, the mind will be calm and able to letting go, not attached to these things, because this is just the body that come and go. So here's the two sides of the feeling, the present feelings that we try to hold on, and the unpresent feeling, we try to push it away. So this is the way of the worldly way. They usually follow this path. But the teacher reminds us to look at the component. We look at the source, we look at how this thing come to be, called citta sankhara. Because we, the one who make that happen, when things, when the present things come, we add on to that. It make us laugh, make us cry. This is a thing that we add to the feelings. We make it more. So rather than try to attach and follow that path, we letting go. We just see that it is arising and passing away, without create some mental formation from their feeling. So we're letting go of this present and unpresent feeling. We reach the state of emptiness. It's like it's empty because it doesn't have any substance. It's just calms, and we call it kaya viveka, the seclusion of the body. So even though the body still have to use this requisite, the four requisite, but it doesn't depend on this requisite. It's become detached and quiet. Also the mind also, we also contemplate in that way. It doesn't depend on the thing that make the mind. So when the mind understand this, it get relaxed and at ease. It alleviate the heat of the mind, and also not endowed in any formation, mental formation. So this is the way that we purify the mind. When the mind is clean, there will be no danger. So that the mind that is unclean, then it will taint with many dirty, we call akusala, unwholesome. Unwholesome is also the mental formation as well. So we look at the way we create our own mental formation that is unwholesome, and we're letting go of that. We're letting go, we're putting down. So this feeling, whether it's present or unpresent, will not make it into any formation. So this is what we call free, free from this formation. So when we know how to do like this, our mind has strength, called pala. Pala, it means strength. And when the mind has strength, it will overcome any obstacle. So it will cultivate in the right way. So when we are in the landscape that is very beautiful, we know how to make use of those in the right way. Because we are human beings, and we know how to adjust, how to adapt, make our life, lead our life in such a way there's no harm to other beings. We live like the life of not create any danger. The Buddha say, Natti Santi Parang Sukhang. There's no other happiness besides the happiness from peace. So when we attain this peacefulness,
It starts from the body secretion of the body, leading to the secretion of the mind, citta viveka, leading to the letting go of this unwholesome Dhamma. It's called upati viveka. So when we stay in this landscape, we make this landscape livable. It's the same place. The place where it's darkness, when the light comes, then it shines the light into that place. The same way, when the understanding comes, it will get rid of any wrong view. So the Buddha says, Natti panya sama apha, there's no light like wisdom. So where is the wisdom? The wisdom is in our bhavana, our cultivation. So when we bhavana, when we cultivate, it also destroy the unwholesome state of mind as well. So we make the mind in line with the Dhamma. We're letting go of unwholesome state of the mind. So the mind with wholesome, then it will create a lot of happiness, not only to oneself, but to the people around us. So this is considered the intention of goodwill toward all beings. So wherever we go, whatever landscape we occupy, then we create some connection, some bond to each other. It's like we are relatives. We call it relative in Dhamma. So even though we have to face the same thing, birth, old age, sickness and death, but because we have this bond of human beings, then the friendship is there. Wherever we go, we have the connection. We have the relatives everywhere. We wishing them goodwill, wishing them the loving kindness. And the one who offer or teach this principle is called Sangha. The Sangha is a community who learn to live in the society in the way that not harm other living beings, and also bring the usefulness, bring the benefit for the welfare of many. So we have to learn to think of how can we live in this principle, how can we give happiness to all beings. You can call it, this is the thing that Buddha lived for us. It's a question, how can we live in the world in such a way that not harm other living beings, not destroy our environment, and in a way that we can use this environment to cultivate the mind, to letting go of this akusala kamma, the unwholesome. So when the mind is clean, this is the source of the yati dhamma, the connection, the bond between each other. So we as a human beings, we are social animals. So we need that bond, we need that good intention towards each other. So anything that the Sangha can help, that we can live in harmony, this is called metta, the loving kindness. We try to cultivate our own quality in the same way. We also teach and lead the community in leading the example of how to live in a way that kind to each other, and then we can lead each other toward the freedom. The Buddha say, Visasa paramang yati. The highest form of leadership is when we know each other, when we used to each other, we will. It's like we are friends and relatives.
So this activity that meet us, bring us together to help with this Dhamma, to create some people can know each other, even though the language is maybe different, but it's a convention. But the true language is the language of the heart. It's the same. It's universal. So we come together to attend this activity. We create a lot of friendships here, and we cultivate our heart, our quality of human beings. We follow Aliyah Dhamma, the Dhamma of the Arya, the noble one, which leads to peace and liberation. So in this occasion, my Rupa Khanda, the material part is still workable, so I will be glad to have this part of this duty that I come here to anumotana, to delight in your activity. So I would like to say that I really happy to see all of you here doing your duty toward create friendship, and may the happiness, both mental and body, prosper in your heart. May you able to reach the peacefulness and liberation. So I will end my Dhamma reflection at this point. Allahang Samma Sambuddho Bhagavan Buddhang Bhagavantang Abhivademi Sawagato Bhagavata Dhammo Dhammang Namacchami Supati Panno Bhagavato Sāvaka Saṅgho Supati Panno Bhagavato Sāvaka Saṅgho Saṅghang